สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนังสือมือใหม่หัดซ่อมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์กันนะครับทางช่อง Fix It Step นะครับก็ได้จัดทำหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งนะครับที่บอกเล่าประสบการณ์งานซ่อมนะครับเกี่ยวกับการซ่อมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับก็ประมาณ2 ปีได้นะครับตั้งแต่ซ่อมอินเวอร์เตอร์มาเนี่ยซ่อมเครื่องเชื่อมมานะครับซึ่งในหนังสือเนี่ยก็ประกอบไปด้วยทั้งหมดอยู่4 บทนะครับโดยประมาณ4 บทนะครับก็บทแรกนะครับเป็นบทนำนะที่จะพูดหรือว่ากล่าวถึงในส่วนของเครื่องเชื่อมนะครับมีกี่แบบมีกี่ประเภทนะครับแล้วก็ใช้งานแบบไหนนะครับแล้วก็บทที่2ครับบทที่2นี่ก็เราก็มองจากลักษณะภายนอกภายในของเครื่องนะครับมองจากภายนอกเนี่ยเครื่องเชื่อมเนี่ยแต่ละเครื่องเขามีหน้าที่อะไรบ้างบางเครื่องเป็นพลาสมาบางเครื่องเป็นเครื่องติ๊กนะครับบางเครื่องเป็นเครื่อง MMA เราจะดูจากภายนอกดูอย่างไรนะครับอันนี้สำหรับมือใหม่เลยนะแล้วก็เปิดฝาข้างในครับคราวนี้เปิดฝาออกมาข้างในแล้วเราก็จะพบกับอะไรบ้างนะครับเป็นบอร์ดเบี่ยวบอร์ดแยกตรงไหนเรียกว่าแผงบนตรงไหนเรียกว่าแผงล่างตรงไหนเรียกว่าชุดไฟ300นะครับอันนี้ก็เราจะได้ทำความรู้จักกันในส่วนที่2นะครับหรือว่าบทที่2กันแล้วก็บทที่3ครับบทที่3นี่ก็จะเป็นหลักการทำงานของเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ซึ่งผมก็ใช้ประสบการณ์ความรู้นะครับที่ได้ซ่อมมานี่ก็แบ่งแยกตามความเข้าใจของผมนะครับมีทั้งหมดอยู่7 บล็อกไดอะแกรมหรือว่า7 ส่วนนะครับก็อย่างเช่นส่วนที่1เนี่ยจะเป็นชุดไฟ300ครับชุดไฟ300เนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอย่างเช่นไดโอดบิดวงจรซอฟต์สตาร์ทนะครับแล้วก็เราจะเรียนรู้หลักการแล้วก็รู้การทำงานของแต่ละชุดได้ยังไงนะครับแล้วก็ชุดสวิตชิ่งอย่างนี้นะครับอย่างเช่นชุดที่3อย่างนี้ครับในบทที่3นะชุดที่3หรือว่าชุด PWM หรือว่าชุดแผงตั้งนะครับชุดนี้เราก็จะได้เรียนรู้ในส่วนของ IC ที่ใช้ SG3525 นะครับแล้วก็แผงตั้งที่ใช้ UC3846N นะครับก็ใช้ตระกูล IC ตระกูล2 ตัวนี้นะครับในการจัดทำนะครับก็จะมีความสำคัญมากนะครับแล้วก็ยังไม่พอครับเราก็จะมีอีกทั้งหมดอยู่7 ส่วนเลยนะครับเนี่ยชุดเกจไดชุดขยายกำลังชุดไฟออกชุดป้อนกลับนะครับและสุดท้ายครับบทที่4นะครับเป็นบทที่ทุกคนน่าจะตั้งตารอคอยกันนะครับก็จะมี7 บล็อกไดอะแกรมหรือว่า7 ส่วนการทำงานเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นแนวทางการตรวจซ่อมก็ผมจะพาทุกคนซ่อมตามแนวทางของภาค7 บล็อกไดอะแกรมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะแบ่งไปทั้งหมดอยู่7 ภาคแล้วเราก็ซ่อมทั้งหมดเลยครับตั้งแต่เสียบปลั๊กไฟเข้ามาจนถึงเราไปเชื่อมชิ้นงานนะครับก็จะมีลักษณะมีภาคจ่ายไฟนะครับเนี่ยชุดไฟ300ชุด24นะครับแล้วก็ชุดนี้ครับหนังสือเล่มนี้บอกได้เลยครับในส่วนของการตรวจซ่อมชุด PWM หรือว่าชุด IC แผงตั้งเนี่ยแผงตั้ง SG3525 แล้วก็แผงตั้ง UC3846N เนี่ยค่อนข้างจะมีความละเอียดลึกซึ้งนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ SG3525 เนี่ยผมสรุปอาการได้ทั้งหมดอยู่7 อาการ7 อาการเสียนะครับเรียกได้ว่าถ้าซ่อมทั้ง7 อาการแล้วนี่ยังไม่ได้นี่ก็อาการเสียตรงนั้นน่าจะขั้นเทพจริงๆครับก็ต้องยอมรับแล้วครับก็ต้องเปลี่ยนแผงตั้งแล้วนะถ้าทั้งหมด7 อาการนี้ยังไม่ได้นะครับซึ่งตั้งแต่ซ่อมมาเนี่ย1 ถึง 7 อาการนี่ซ่อมได้หมดแล้วนี่แผงตั้งก็ใช้งานได้ครับก็ประมาณนี้นะครับจากนั้นครับในชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายเป็นชุดป้อนกลับเลยนะครับชุดป้อนกลับอย่างเช่นอาการเสียที่เราพบเจอบ่อยๆนะครับก็เป็นชุดปรับไฟไม่ได้ไฟแรงมากจาก SG3525 อันนี้อาการยอดฮิตของเขาเลยนะครับแล้วก็จาก IC UC3846N เนี่ยไฟแรงมากเราจะทำยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับเป็นบางส่วนนะแล้วก็เราเข้าไปดูในบางส่วนนะครับในส่วนนี้นะอย่างเช่นภาคจ่ายไฟแบบ oscillating นะครับself oscillating เนี่ยอันนี้เอกสารทั้งหมดนะครับหรือว่าหนังสือทั้งหมดตรงนี้จัดพิมพ์ด้วยสีทั้งเล่มเลยนะครับตรงไหนที่เป็นสีเราก็ปริ้นออกมาโดยเฉพาะเป็นรูปภาพลักษณะนี้นะครับก็จะชี้บอกลักษณะนี้ว่าตรงนี้หม้อแปลงนะตรงนี้เป็นบอร์ดแผงตั้ง24 โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเป็นทรานซิสเตอร์ภาคไดที่เราควรจะตรวจสอบแล้วก็มีหลักการมีทฤษฎีครับมีหลักการมีทฤษฎีว่าหลักการทำงานของแต่ละชุดนี่เป็นยังไงบ้างนะครับพอได้เป็นแนวทางในการตรวจซ่อมนะครับอย่างเช่นอาการเสียที่4ครับไฟขา9หายนะครับเราจะตรวจเช็คอย่างไรก็จะมีวงจรมานะครับ
ก็จะพาไล่วงจรแล้วก็มีแผงตั้งตัวจริงเป็นยังไงวงจรเป็นยังไงนะครับก็ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเป็นขั้นต้นหรือว่าขั้นไหนนะครับอันนี้สำหรับมือใหม่หัดซ่อมนะผมก็เป็นมือใหม่ครับผมก็พยายามหัดซ่อมลักษณะนี้เหมือนกันก็ต้องฝากทุกท่านไว้พิจารณานะครับแล้วอีกจุดหนึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับในหนังสือเล่มนี้ก็จะซ่อน QR code ไว้ด้วยนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะตรงนี้ผมก็จะเพิ่ม QR code เข้าไปนะครับคิดว่าจะทำนะ QR code ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ชุดวงจรเกตไดครับส่วนนี้จะวัดสัญญาณอย่างไรนะครับจะใช้สโคปหรือใช้ออสซิลโลสโคปหรือใช้มิเตอร์จะวัดยังไงนะครับประมาณนี้ผมก็จะถ่ายเป็นคลิปให้แล้วก็ทำเป็น QR code ไว้นะครับแล้วก็ส่วนนี้ครับอย่างเช่นส่วนนี้อันนี้แบบหม้อแปลงที่ใช้ไดโอดนะครับลักษณะนี้ก็จะมีวงจรจริงๆนะครับวงจรจริงแล้วก็มี QR code นะครับ QR code หลักๆนี่ก็จะมาจากในคลิปของช่อง Fix It Step นะครับที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับท่านที่สนใจที่จะสั่งจองหนังสือหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อผมได้เลยนะครับนพพรศิริกุลนะครับค้นหาได้เลยนะแล้วผมก็จะปักหมุดการสั่งจองหนังสือไว้นะครับถ้ามีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนช่อง Fix It Step มาโดยตลอดนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้มือใหม่หัดซ่อมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะทำประโยชน์แล้วก็ช่วยให้ทุกท่านเนี่ยสามารถซ่อมงานเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ได้สำเร็จนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ